ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับยงเป็นเด็กชายบ้านนอกวัย10 ขวบครอบครัวของเขาอยู่อาศัยกันเป็นแบบครอบครัวใหญ่พร้อมกับสุนัขที่เลี้ยงไว้อีก1 ตัวซึ่งทางบ้านของยงนั้นหาเลี้ยงชีพโดยการเล่นลิเกตามงานวัดหรืองานบุญต่างๆทั้งในหมู่บ้านใกล้เคียงและต่างจังหวัดตามแต่จะมีคนมาว่าจ้างไปซึ่งอาชีพการเล่นลิเกนั้นได้สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของยงแล้วถ้าวันไหนที่ว่างเว้นจากการไปเล่นลิเกพ่อของยงก็จะไปรับจ้างปั่น3 ล้อถีบรับส่งคนในตลาดซึ่งจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านของเขาออกไปราว 5-6 กิโลซึ่งเส้นทางจากบ้านไปตลาดนั้น2 ข้างทางยังเป็นป่ารกทึบระหว่างทางนั้นจะต้องผ่าน5 แยกซึ่งชาวบ้านต่างไม่มีใครกล้าสัญจรไปมาในยามค่ำคืนเพราะเล่าลือกันว่าบริเวณนั้นมีผีกะชุกชุมอยู่มากซึ่งผีกะนั้นจะเข้าสิงร่างของคนแล้วกินตับไตไส้พุงจนผู้คนที่ถูกสิงเสียชีวิตไปในที่สุดทุกครั้งที่พ่อว่างจากงานเล่นลิเกแล้วจะไปปั่นจักรยาน3 ล้อที่ตลาดย่าจะให้พ่อคอยพกคางคกตายซากซึ่งก็คือคางคกที่ตายแล้วตัวแห้งกลั่งไม่เน่าเปื่อยไม่มีแม้แต่กลิ่นเหม็นเน่าซึ่งคนในสมัยนั้นเชื่อกันว่าหากพกคางคกตายซากติดตัวเอาไว้มันจะช่วยป้องกันบรรดาพูดผีปีศาจได้พ่อของยงเคยเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งพ่อไปปั่นจักรยาน3 ล้อรับจ้างกว่าจะกลับเข้าบ้านก็มืดค่ำพอปั่นมาถึงบริเวณ5 แยกก็เกิดขนลุกชูไปทั้งตัวมีความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่พ่อกวาดสายตามองฝ่าความมืดไปตาม2 ข้างทางที่เต็มไปด้วยป่ารกทึบเมื่อเห็นดังนั้นพ่อจึงรีบปั่น3 ล้อมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิตและคงเป็นเพราะพ่อพกคางคกตายซากติดตัวไว้ทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านผีกะจึงไม่สามารถเข้าใกล้ได้อยู่มาวันหนึ่งพ่อแม่ของยงได้รับงานให้ไปเล่นลิเกที่ต่างจังหวัดซึ่งครั้งนี้ต้องเดินทางไปค่อนข้างไกลยงที่เคยติดสอยห้อยตามคณะลิเกไปด้วยตลอดจึงไม่ได้ตามไปด้วยและทางบ้านก็เหลือเพียงตัวยงคุณย่าและคุณป้าของเขาเท่านั้นซึ่งทุกอย่างก็ดูจะปกติดีจนกระทั่งตกเย็นคุณย่าก็ได้มีอาการโรคความดันกำเริบอาการค่อนข้างรุนแรงในสมัยนั้นยังไม่มีแม้แต่โทรศัพท์ใช้และตอนนี้ทางบ้านก็มีเพียงรถ3 ล้อถีบของพ่อเท่านั้นป้าจึงตัดสินใจปั่นรถ3 ล้อถีบของพ่อพาย่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลซึ่งก่อนจะออกจากบ้านป้าก็ไม่ลืมที่จะพกคางคกตายซากติดตัวไปด้วยเพราะทางที่จะไปนั้นต้องผ่าน5 แยกนั้นด้วยโดยปล่อยให้ยงและสุนัขคู่ใจอยู่เฝ้าบ้านเพียงลำพังก่อนจะออกไปป้าก็ได้กำชับให้ยงปิดประตูหน้าต่างให้หมดหลังจากอาการของย่าดีขึ้นและหมอให้กลับบ้านได้ก็ปาไปเกือบ3 ทุ่มแล้วทั้งที่กลัวที่จะต้องผ่าน5 แยกผีกะนั้น
แต่ป้าก็จำเป็นที่จะต้องปั่นรถ3 ล้อพาย่ากลับบ้านป้าได้นำคางคกตายซากที่พกติดตัวมาแขวนคอเอาไว้เพื่อป้องกันพูดผีต่างๆเมื่อปั่นมาถึงตรง5 แยกป้าก็หลับหูหลับตาเร่งปั่น3 ล้อให้พ้นตรงนั้นมาให้เร็วที่สุดโดยไม่กล้าแม้แต่จะมอง2 ข้างทางพอผ่าน5 แยกมาได้สักพักป้าก็รู้สึกเหมือนกับว่ารถ3 ล้อนั้นหนักอึ้งขึ้นมาเหมือนมีคนขึ้นมานั่งเพิ่มแต่ป้าก็ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเพราะตนเองนั้นเหนื่อยและหมดแรงเมื่อกลับมาถึงบ้านยงก็ได้เปิดประตูให้กับป้าและย่ายงสังเกตเห็นอาการที่เปลี่ยนไปของย่าทันทีที่ย่าลงมาจากรถ3 ล้อถีบแววตาของย่าที่เคยมองเขาอย่างอ่อนโยนนั้นตอนนี้ได้จ้องมองมาที่เขาอย่างน่ากลัวแววตาแดงกำดุดันดูน่ากลัวจนเขาไม่กล้าแม้จะสบตาแม้แต่สุนัขของเขาที่สนิทกับย่ามาก็ยังมีท่าทีหวาดกลัววิ่งหนีห่างจุกตูดทันทีที่เห็นย่าในเช้าวันถัดมาหลังจากที่พ่อและแม่กลับมาจากเล่นลิเกป้าก็ได้เล่าเรื่องที่พาย่าไปหาหมอเมื่อคืนให้ฟังเพราะหลังจากเมื่อคืนนั้นย่าก็มีอาการคล้ายกับคนป่วยติดเตียงไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกแขนยกขาได้ตกดึกคืนต่อมาหลังจากที่ทุกคนเข้านอนกันไปหมดแล้วยงก็ได้ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกเพราะเกิดปวดฉี่เขาจึงได้ไปปลุกแม่ของเขาให้พาไปเข้าห้องน้ำซึ่งในสมัยนั้นนิยมทำห้องน้ำแยกออกไปจากตัวบ้านเมื่อยงทำธุระเสร็จกำลังจะกลับขึ้นบ้านทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสุนัขที่เลี้ยงไว้ดังมาจากบริเวณใต้ถุนบ้านแม่จึงรีบเดินเข้าไปดูเพราะคิดว่ามีงูเข้ามาทำร้ายมันยงเองก็เดินตามแม่ไปติดๆสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นคือย่าที่กำลังหักคอสุนัขคู่ใจพร้อมกับฉีกทิ้งกินเนื้อของมันสดๆเลือดแดงฉานเต็มปากดวงตาของย่าแดงก่ำจ้องมองมาที่ทั้งคู่ปากก็เคี้ยวกินเนื้อสุนัขอย่างอร่อยทั้งคู่ตกตะลึงอยู่ชั่วขณะก่อนที่แม่จะรีบคว้าแขนของยงวิ่งขึ้นไปบนบ้านไปปลุกพ่อลงมาดูพอพ่อลงมาเห็นเช่นนั้นก็ได้ยื้อยุดฉุดกระชากย่าขึ้นไปบนบ้านซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าย่าแกไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกว่าพ่อจะพาขึ้นมาบนบ้านได้ก็เล่นเอาเหนื่อยหอบกันเลยทีเดียวแต่พอขึ้นมาบนบ้านย่ากลับมีอาการคล้ายคนเป็นอัมพาตหมดเรี่ยวหมดแรงนอนหายใจแผ่วๆอีกครั้งพอรุ่งเช้าพ่อกับแม่จึงตัดสินใจนำเรื่องไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดทันทีพอหลวงพ่อได้ฟังท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นผีกะที่เข้ามาอาศัยร่างของย่าอยู่และได้แนะนำให้พ่อเอาต้นฟ้าทลายโจรไปซุกไว้ใต้ที่นอนของย่าเพราะเชื่อกันว่ามันจะช่วยขับไล่วิญญาณร้ายได้เมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อจึงได้ทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อโดยนำต้นฟ้าทลายโจรปูรองพื้นแล้วเอาที่นอนของย่ามาปูทับอีกทีคืนนั้นย่าก็มีอาการทุรนทุรายร้องบ่นคร่ำครวญบูรานทุกคนในบ้านได้แต่นั่งมองย่าด้วยความสงสารไม่สามารถช่วยอะไรได้จ
จนย่าอาการเริ่มสงบลงเมื่อทุกคนเห็นว่าอาการของย่าสงบลงแล้วก็พากันนอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆจนพลอยหลับกันไปกระทั่งรุ่งเช้าเมื่อแม่จะเข้าไปเช็ดตัวให้ย่าก็ปรากฏว่าย่าได้เสียชีวิตไปแล้วร่างของย่าเย็นเฉียบและขาวซีดราวกับถูกสูบเลือดสูบเนื้อออกไปจนหมดและเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าดึงดูดฝูงแมลงให้เข้ามาไต่ตอมราวกับเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเพราะหากผีกะได้เข้าสิงร่างของใครแล้วมันจะกินเครื่องในของคนที่มันเข้าสิงแล้วมันจะใช้ร่างนั้นเพื่อออกหากินของสดของข้าวในเวลากลางคืนจนกว่าร่างนั้นจะหมดสภาพและเมื่อมันออกจากร่างคนที่ถูกมันสิงก็จะเสียชีวิตไปในที่สุดก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีกะห้าแยกหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ